ย้อนรอยผู้เคยสวมเสื้อหมายเลข 9 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไบรอันแมคเคลปี 1987 ถึง 1998 แอนดี้โคปี 1995 ถึงปี 2001 หลุยส์ ซาฮาปี 2004 ถึง 2008 ดิมิท่า เบอร์บาตอฟปี 2008 ถึง 2012 ราดาเมล ฟันเกาปี 2014 ถึง 2015 ชลาตัน อิบราฮิโมวิชปี 2016 ถึง 2018 โรเมลู ลูกากูปี 2017 ถึง 2019 อองโตนี่ มักซิยัลปี 2015 ถึงปี 2024 และผู้สวมเสื้อหมายเลข 9 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบัน รัสมุส ฮอยลุนด์